すいません。はいメバチマグロのトロ炙りと縁側の炙り。2,800 กว่าบาทเร็วสุดอ่ะ6 โมงเร็วมากอะไรไอโจไอ้เพิ่ง5 โมงครึ่งมืดละเพิ่ง5 โมงครึ่งมืดละ นึกว่าทุ่มหนึ่งแล้วเดินกินโอ้ยกูไม่ได้หยิบมาวันนี้ลมเริ่มแรงแล้วโอ้นอนเล่นแม่กูถ่ายด้วยในวันนี้ เขาเป็นอะไรกัน Quando è quello che c'era? อันนี้สนามบินสุวรรณภูมิบ้านเรา Quanto deve c'era? Ah? Non modo ถามพี่หมูนะเดี๋ยวพี่หมูก็บอกว่า Capistec. ผู้ชายมา2 คนแบบนั้นคิดเยอะ Quello pure in certo. พี่หมูก็พูดอย่างนี้